เทคโนโทโฮมสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาแกะกล่องเครื่องพรินท์3มิตินะครับเป็นแบบ Multi Color นะครับคือสามารถพิมพ์สีได้พร้อมกัน4สีนะครับโดยตัวเครื่องมันจะทำการเปลี่ยนเส้นพลาสติกให้เองอัตโนมัตินะครับโดยเครื่องตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อของ Fatfox นะครับรุ่น AD5X นะครับเครื่องนี้ผมซื้อมาจากเว็บของคนไทยนะครับที่นำเข้ามาราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ16,500 บาทนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็กะว่าจะซื้อจากเว็บของ Fatfox โดยตรงนะครับซึ่งอยู่ต่างประเทศแต่ดูภาษีนำเข้าแล้วบวกกับราคาขนส่งแล้วก็ไม่คุ้มครับราคาเหยียบๆ20,000นะครับก็เลยเลือกซื้อจากร้านที่นำเข้ามามันจะถูกกว่าครับเพราะเขาสั่งมาเป็นล็อตใหญ่ๆต่อไปเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกล่องกันนะครับว่าข้างในเขาจะให้อะไรมาบ้างนะครับหรือประกอบมาให้แค่ไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งจอดิสเพลย์นะครับแล้วก็คู่มือการประกอบการตั้งค่าต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่เขาแถมมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาไว้บนโต๊ะก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องด้านหน้านะครับผมยังไม่ได้แกะโฟมออกครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับในชั้นแรกนะครับก็จะมีกาวลาเท็กซ์นะครับมีครีมตัดนะครับแล้วก็ชุดไขควงแล้วก็ประแจหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็ตัวล็อกสายอันนี้ก็จะเป็นแกนยึดม้วนพลาสติกเส้นที่เราจะเอามาปริ้นนะครับ มันจะเอาติดไว้ข้างๆเครื่องนะครับแล้วก็เอาม้วนสวมเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อกม้วนนะครับไม่ให้หลุดตัวนี้รู้สึกเขาจะเป็นงานปริ้นนะครับไม่ได้งานหลอมตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับแบบ3 ขาสายไฟแบบ3 ขานะครับความยาวน่าจะ1.80 เมตรได้ครับหมดแล้วนะครับชั้นแรกส่วนตัวนี้จะเป็นหัวปริ้นนะครับมันจะถูกยึดไว้กับแกนเหล็กนะครับเราไม่สามารถดึงออกมาได้นะครับมันจะต้องอยู่ในลักษณะนี้นะครับซึ่งเขาก็ใส่สายไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับต่อไปเราจะเอาโฟมนี้ออกนะครับแล้วก็แกะในส่วนของตัวยึดจอนี้นะครับออกก่อนไม่งั้นโฟมมันจะติดนะครับตรงนี้แกะจอออกมาเรียบร้อยนะครับหลังจากเราแกะจอออกมาแล้วนะครับจะเห็นว่ามันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับให้เราเอาใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ2 ด้านนี้นะครับแล้วก็สไลด์ไปทางด้านซ้ายมือนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจอมันจะขยับเขยื้อนสายแพรจะขาดได้นะครับเวลาวางก็วางให้มันเฉียงในลักษณะนี้ก่อนนะครับสังเกตนะครับเล็งให้มันตรงรูนะครับให้ตรงนี้มันจะเป็นบากพอดีนะครับตรง USB นะครับตรงนี้นะครับมันจะมีบากรับอยู่พอดีนะครับตรงที่เสียบ USB เราวางได้ระดับแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเลื่อนสไลด์เข้าไปครับ
แบบนี้นะครับมันก็จะอยู่แล้วนะครับข้อเสียของจอนะครับมันไม่สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับตัวยึดจอนี่ครับเราขันออกไปก่อนก็ได้นะครับหลังจากยึดจอเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดึงโฟมที่อยู่ตรงฐานรองออกนะครับจากนั้นก็ดึงสไลด์โฟมตัวนี้ออกมานะครับมันก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆที่แถมมาให้นะครับตัวนี้มันก็จะมีเส้นแถมมาให้นะครับเป็น PLA นะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อนำเส้นนะครับจำนวน4เส้นนะครับแล้วก็หัวรวมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เราจะเอาไว้เสียบเข้ากับตัวหัวปิ้นนี่อีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นฐานรองสำหรับปิ้นนะครับซึ่งมันจะคุ้มด้วย PI นะครับมีที่จับเรียบร้อยนะครับกันร้อนเป็นพลาสติกนะครับที่จับหลังจากที่เราแกะเครื่องออกจากกล่องแล้วก็เอาโฟมอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวเครื่องลักษณะนี้นะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับนี่แค่แกะในส่วนของโฟมออกนะครับตัวนี้จะเป็นด้านบนนะครับอันนี้ก็คือหัวปิ้นนะครับตรงนี้มันไม่มีกระจกนะครับมันจะโล่งนะครับด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาจะทึบอยู่แค่ด้านหลังนะครับรอบๆเครื่องก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปชิ้นส่วนและอุปกรณ์ที่เขาให้มาโดยรวมอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นของแถมนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่เขายังไม่ได้ประกอบใส่เข้าไปในตัวเครื่องให้นะครับซึ่งเราจะต้องประกอบเองนะครับในบางชิ้นเริ่มต้นอันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องมือนะครับก็จะมีครีมนะครับมีไขควงประแจหกเหลี่ยมนะครับแล้วก็กาวสำหรับทากับฐานปิ้นนะครับเพื่อให้ยึดติดชิ้นงานได้ดีขึ้นนะครับก็คู่มือนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวสำหรับแขวนม้วนเส้นพลาสติกนะครับตัวนี้เขาจะให้มาทั้งหมด5ตัวนะครับเป็นตัวสำหรับม้วนสี4ตัวนะครับแล้วก็สำหรับติดตั้งแบบเดี่ยวอีก1ตัวนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกม้วนนะครับการม้วนมันหลุดออกมาจากแกนนะครับเวลาเราแขวนเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปในลักษณะนี้นะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีช่องอยู่เวลาเราแขวนในลักษณะนี้นะครับม้วนมันก็จะดันไม่ออกนะครับโดนล็อกไว้นะครับม้วนมันก็จะไม่หล่นนะครับตัวนี้เขาก็จะมีที่เสียบปลายเส้นให้ตอนนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็เอาเส้นมาเสียบไว้ที่ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ให้มาแค่4ตัวนะครับซึ่งมันเป็นงานปริ้นนะครับเราสามารถไปเอาแบบในเว็บแล้วก็ปริ้นเองเพิ่มก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสาย AC นะครับสำหรับไฟเลี้ยงเครื่องนะครับความยาวอยู่ที่1.80 เมตรนะครับเป็น3 ขาแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้น PLA นะครับเขาแถมมาให้ไว้ทดลองปริ้นนะครับ4 สีนะครับอันนี้ก็จะเป็นท่อนำเส้นนะครับมีด้วยกัน4 ท่อนะครับเข้า4 ออก 1นะครับตัวนี้มันจะเป็นหัวออกมาแค่เส้นเดียวนะครับโดยจะมีตัวกล่องสำหรับในการเปลี่ยนเส้นนะครับตัวนี้เราจะเอาตัวนี้เราจะใช้ไปเสียบเข้ากับตัวหัวปริ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นที่แขวนสำหรับม้วนเส้นที่จะนำมาปริ้นนะครับสำหรับงานที่เราต้องการปริ้นเป็นชุดสี4 สีนะครับมีให้กัน4 ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง IFS นะครับเอาไว้สำหรับโหลดเส้นแล้วก็สลับสีเส้นเวลาปริ้นนะครับโดยตัวเส้นพลาสติกนี้นะครับเราก็จะใส่เข้าไป
ตามช่องนี้ครับทั้ง4ช่องนะครับเวลาใส่ก็ต้องดูสีถูกต้องตามงานปริ้นของเราด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทางออกนะครับเราก็จะเอาท่อนำเส้นนี้นะครับเสียบเข้าไปนะครับ4 รูนะครับแล้วก็นำหัวท่อนำนี้นะครับไปเข้ากับตัวหัวปริ้นอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ยึดตัวกล่องคอนโทรลนี้นะครับไว้สำหรับยึดด้านหลังนี้นะครับติดกับตัวเครื่องปริ้นอีกทีหนึ่งครับมันจะสามารถขยับได้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณคอนโทรลแล้วก็สายไฟในการควบคุมกล่องนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวนี้ครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งจะไปเสียบที่ตัวบอร์ดคอนโทรลนะครับที่อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เขาแถมให้มาแล้วก็อุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ประกอบกับตัวเครื่องนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมดต่อไปเราก็จะประกอบชิ้นส่วนที่เขาแยกมาให้นะครับเข้ากับตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะครับโดยเราจะเลือกประกอบจอดิสเพย์ก่อนนะครับซึ่งในส่วนของจอนี้ผมก็แสดงการติดตั้งไว้ให้แล้วนะครับในตอนต้นคลิปนะครับว่าใส่ตัวจอกับตัวเครื่องยังไงนะครับ หลังจากติดตั้งจอเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาติดตั้งตัวกล่อง IFS นะครับซึ่งเป็นตัวที่ใช้โหลดเส้นแล้วก็สลับเส้นนะครับโดยเราจะยึดเข้าที่ด้านข้างของตัวปรินเตอร์นี้นะครับด้านนี้นะครับซึ่งจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเป็นตัวยึดนะครับจะใช้น็อต2 ตัวนะครับเป็นขนาด M3x6 นะครับโดยน็อตก็จะอยู่ในถุงอุปกรณ์เครื่องมือนะครับนี่นะครับมันจะมีรูสำหรับยึดน็อต2 ตัวนะครับติดตั้งในลักษณะนี้นะครับ หลังจากยึดเรียบร้อยนะครับก็ใส่ตัวกล่องเข้าไปนะครับหันด้านนี้ขึ้นนะครับตัวนี้จะเอาไว้ร้อยเส้นพลาสติกสำหรับปริ้นนะครับมันก็จะมีเขียนลูกศรชี้ขึ้นนะครับ1 2 3 4ให้เราสวมจุดนี้นะครับที่เป็นแง่งล็อกนี้นะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีเขี้ยวล็อกนะครับแล้วค่อยบิดนี่ครับวางไว้ลักษณะนี้นะครับแล้วค่อยบิดนะครับคราวนี้ครับก็อยู่แล้วนะครับต่อไปก็ใส่ท่อนำเส้นนะครับโดยเราสามารถเสียบสายไหนในช่องไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงกันนะครับเดี๋ยวตัวโปรแกรมมันจะจัดการให้เองนะครับใส่ก็กดเข้าไปเลยนะครับสำหรับเส้นพลาสติกนี้นะครับถ้าใครใส่ไปแล้วนะครับแล้วต้องการจะถอดออกนะครับก็ทำได้โดยนะครับกดที่ท่อของตัวกล่องครับสีเทาๆนี้นะครับกดมันลงไปครับแล้วก็ทำการดึงท่อนำเส้นขึ้นนะครับในลักษณะนี้นะครับผมจะกดให้ดูนะครับกดค้างไว้นะครับแล้วก็ดึงท่อขึ้นมานะครับเวลาใส่ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับมันก็จะล็อกนะครับจากนั้นเราก็เสียบตัวท่อนำเส้นทางด้านขาออกนะครับเข้ากับตัวหัวปริ้นนะครับโดยหันทางไหนก็ได้นะครับเอาตามการโค้งของเส้นก็ได้นะครับเสียบให้ดังแก๊กนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นการใส่ที่แขวนม้วนพลาสติกนะครับเวลาใส่ก็ใส่หมายเลขให้ตรงกันนะครับตรงนี้จะเป็นม้วนหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3และหมายเลข4นะครับเพราะว่าเวลาเราเซตค่าในการปริ้นเนี่ยครับเราจะได้กำหนดหมายเลขได้ถูกต้องนะครับว่าหมายเลขอะไรสีอะไรนะครับเราจะได้ไม่หลงนะครับ
ราะว่ามันจะสอดคล้องกับตำแหน่งช่องตรงนี้ด้วยนะครับที่เราใส่เส้นเข้าไปเวลาในการตั้งค่านะครับให้ใส่ตามหมายเลขที่เขาระบุมาเลยนะครับเวลาใส่นะครับให้ใส่ตรงร่องนี้นะครับเข้าไปที่แง่งด้านข้าง2ข้างนี้ครับมันจะมีแง่งอยู่นะครับเราจะเอาด้านไหนใส่ก็ได้นะครับด้านที่มีตัวเลขหรือด้านไม่มีตัวเลขก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะสะดวกนะครับเพื่อให้เห็นตัวเลขชัดเจนผมก็จะเอาด้านตัวเลขไว้ด้านนอกนะครับเอาด้านที่ไม่มีตัวเลขนะครับใส่เข้าไปติดกับตัวเครื่องปริ้นนะครับในลักษณะนี้นะครับเวลาถอดก็เราก็ค่อยๆดึงมันออกนะครับไม่ต้องกดอะไรนะครับนี่นะครับเวลาดึงขึ้นนะครับมันจะติดน็อตตัวนี้นะครับต้องระวังด้วยนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่ที่แขวนเส้นนะครับตัวนี้เป็นม้วนเส้นที่จะแขวนนะครับทดสอบนะครับนี่นะครับเวลามันดึงเส้นก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกันม้วนมันหลุดนะครับเราก็ใส่เข้าไปข้างหน้าอย่างนี้ครับมันจะมีร่องอยู่นะครับแค่นี้นะครับตรงนี้จะเป็นท่อสำหรับพักเส้นได้นะครับนี่ครับใส่พักเส้นได้นะครับนี่นะครับเวลามันดันออกมันก็จะติดนะครับต่อไปก็ต่อสายคอนโทรล IFS เข้ากับกล่องนะครับจุดต่อจุดต่อตัวกล่องอยู่ตรงนี้ครับกับตัวเครื่องนะครับใช้ด้านไหนเสียบก็ได้นะครับมันจะเหมือนกันนะครับจากนั้นเราก็ยึดสายด้วยตัวล็อกที่เขาให้มานะครับตัวนี้นะครับโดยเอาด้านสั้นนะครับไว้ด้านบนนะครับเอาด้านยาวไว้ด้านล่างนะครับเวลายึดส่วนสายไฟคอนโทรลตัวหัวปิ้นนะครับเราก็เอามาเกี่ยวกับตัวท่อนำเส้นได้นะครับมันจะมีที่ล็อกอยู่นะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะมาปลดน็อตยึดตัวฐานพิมพ์นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3ตัวนะครับซึ่งเขาก็จะทำลูกศรชี้ไว้ให้นะครับตัวนี้นะครับตัวที่2ตัวที่3ตัวนี้นะครับจะเป็นน็อตอลูมิเนียมสีขาวๆนะครับให้เราถอดออกนะครับจุดที่3ก็ตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับครบ3จุดแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูขนาดสเปคของเครื่องนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง 3D Printer แบบ Multi Color ก็คือสามารถพิมพ์ได้สูงสุด4สีนะครับโดยการทำงานของเครื่องจะเป็นระบบ Core XY นะครับซึ่งก็คือตัวฐานจะเคลื่อนที่ในแนวแกน X ขึ้นลงนะครับส่วนตัวหัวพิมพ์นะครับก็จะเคลื่อนที่ในระนาบ XY นะครับในลักษณะนี้นะครับโดยปกติเครื่องพิมพ์ทั่วไปนะครับเขาก็จะใช้ตัวฐานเคลื่อนที่ในแนวแกน Y นะครับส่วนตัวหัวพิมพ์ก็จะเคลื่อนที่ในแนวแกน X กับ Z นะครับตัวหัวมันจะเคลื่อนที่ขึ้นลงนะครับแต่รุ่นนี้ตัวหัวมันจะเคลื่อนที่ในแนวแกน XY นะครับส่วนตัวฐานจะเคลื่อนที่ในแนวแกน Z นะครับเขาก็เลยเรียกว่า Core XY นะครับเครื่องปริ้นรุ่นนี้นะครับตัวโครงจะเป็นเหล็กนะครับส่วนตัวฐานข้างล่างนี้จะเป็นพลาสติกนะครับก็เป็นการผสมกันระหว่างเหล็กกับพลาสติกนะครับขนาดของตัวเครื่องนะครับความยาวด้านหน้านี้นะครับจากซ้ายไปขวานะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่363มิลลิเมตรนะครับส่วนความกว้างจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่402มิลลิเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับจากฐานขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะมีความสูงอยู่ที่448มิลลิเมตรนะครับตัวจอดิสเพย์นะครับก็จะเป็นจอสีทัชสกรีนนะครับมีขนาด4.3 นิ้วนะครับ
ำหรับการสั่งพรินท์งานนะครับสามารถสั่งพรินท์ผ่านตัว USB Drive ได้นะครับโดยเสียบเข้าที่ช่องนี้นะครับหรือจะสั่งผ่านระบบ LAN ก็ได้นะครับหรือระบบ Wi-Fi 2.4G 5G ก็ได้นะครับผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับโปรแกรมที่ใช้ในการ convert ไฟล์นะครับเพื่อเอามาใช้ในการพรินท์นะครับก็จะใช้โปรแกรม Fat Print นะครับหรือ Aura Slicer ก็ได้นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมของ FatFox นะครับเป็นตัวฟรีนะครับสามารถโหลดมาใช้งานได้นะครับต่อไปก็เป็นส่วนของฐานรองพิมพ์นะครับขนาดของชิ้นงานที่สามารถพิมพ์ได้ก็คือ220คูณ220คูณ220มิลลิเมตรนะครับกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ โดยฐานรองพิมพ์นี้นะครับด้านล่างมันจะเป็นขดลวดทำความร้อนนะครับซึ่งสามารถทำความร้อนได้สูงสุดอยู่ที่110องศานะครับแล้วก็จะถูกทับด้วยแผ่นแม่เหล็กนะครับโดยแผ่นรองนี้จะเป็นโลหะนะครับเคลือบด้วย PEI นะครับเพื่อให้งานพิมพ์แกะออกมาง่ายนะครับเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเราสามารถดึงตัวฐานรองนี้ออกมาแล้วก็บิดชิ้นงานออกได้เลยนะครับเนื่องจากฐานรองพิมพ์เนี่ยมีอุณหภูมิสูงสุดได้ที่110องศา วัสดุที่จะนำมาพรินท์ได้ก็จะเป็นพวก PLA นะครับ HG นะครับแล้วก็ TPU ในกรณีที่เราจะพรินท์พวกวัสดุที่เป็นคาร์บอนนะครับเราจะต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์เป็น 0.6 มม. ขึ้นไปนะครับถึงจะพิมพ์ได้นะครับปกติ Default เนี่ยเครื่องเขาจะให้หัวพิมพ์มาที่ 0.4 มม. นะครับสำหรับส่วนขั้วนี้นะครับก็จะเอาไว้แขวนม้วนพลาสติกในลักษณะนี้นะครับที่เราจะนำมาพรินท์นะครับโดยเส้นพลาสติกนะครับก็จะถูกใส่เข้าไปที่ตัว IFS นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำหน้าที่โหลดเส้นเข้าไปนะครับแล้วก็ลำเลียงไปยังหัวพรินท์นะครับนอกจากนั้นก็ยังทำหน้าที่สลับสีของเส้นพลาสติกที่เราจะใช้พิมพ์ด้วยนะครับต่อไปก็เป็นส่วนของหัวพิมพ์นะครับก็คือส่วนนี้นะครับชุดหัวพิมพ์นะครับจะประกอบด้วยพัดลมนะครับแล้วก็หัวพิมพ์อยู่ด้านในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นท่อลำเลียงเส้นนะครับเข้ามา4นะครับแล้วออกมา1นะครับโดยมันจะสลับของมันเองนะครับ สำหรับหัวพิมพ์นี้นะครับก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้ความเร็วสูงสุด600มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับแต่เวลาพรินท์จริงนะครับผมแนะนำให้ใช้อยู่ไม่เกิน300มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับไม่งั้นงานพรินท์อาจจะเสียได้ครับส่วนอัตราเร่งของหัวพิมพ์นะครับก็จะอยู่ที่20,000มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับโดยหัวพิมพ์นะครับเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ8-900นะครับลักษณะหัวพิมพ์ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับนี่นะครับตัวหัวพิมพ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจุดตัวนี้ก็จะไว้ทำความสะอาดหัวนะครับแล้วก็ตัดเส้นที่มันตกค้างอยู่ในหัวพิมพ์นะครับการเคลื่อนที่ของหัวก็จะเป็นแนวนี้นะครับแล้วก็แนวทางนี้นะครับ x กับ y นะครับมันจะไม่มีขยับขึ้นลงนะครับตัวหัวพิมพ์นะครับสามารถทำความร้อนได้สูงสุด280องศานะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับจะมีระบบออโต้รีเวล30จุดนะครับสำหรับปรับระยะหัวพิมพ์กับตัวฐานเบสนะครับให้มีระยะที่เท่ากันสม่ำเสมอนะครับซึ่งก่อนใช้งานเราจะต้องคาลิเบรตก่อนนะครับส่วนตัวหัวท่อนำเส้นทั้ง4เส้นนี้นะครับหลังจากใส่เข้าไปแล้วต้องการจะดึงออกนะครับขั้นแรกให้เราแกะฝาของตัวหัวปริ้นออกก่อนนะครับโดยดึงจากด้านล่างนะครับดึงขึ้นมานะครับมันจะเป็นแม่เหล็กดูดอยู่นะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับหลังจากเปิดฝาแล้วนะครับก็ให้ดึงแง่งล็อกตัวนี้ออกนะครับมันจะขยับได้นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกหัวนะครับแล้วดึงออกครับใช้มือดึงออกเลยนะครับมันก็จะเป็นก้ามปูแบบนี้นะครับจากนั้นก็กดพลาสติกดำๆนี้นะครับที่อยู่ตรงท่อนี้นะครับกดลงไปนะครับแล้วก็ดึงท่อขึ้นมานะครับในลักษณะนี้นะครับเวลาเราใส่เราก็แค่กดท่อลงไปนะครับแล้วก็ใส่หัวล็อกเหมือนเดิมนะครับ
ตัวหัวล็อกอยู่ใต้ท่อสีดำนะครับนี่นะครับแล้วกดย้ำไปอีกทีนะครับแค่นี้ครับเรียบร้อยครับในการถอดหัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ปิดฝาในลักษณะนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนหัวพิมพ์ก็เช่นเดียวกันนะครับให้เราดึงฝาครอบหัวพิมพ์ออกก่อนนะครับหลังจากเปิดฝาแล้วนะครับก็ดึงยางหุ้มหัวปริ้นออกนะครับเรียบร้อยนะครับเราก็กดตัวนี้นะครับกดมาข้างหน้าตรงนี้นะครับเพื่อทำการเปิดนะครับนี่นะครับแล้วก็อันบนอีกอันหนึ่งนะครับดันออกมาในลักษณะนี้นะครับเราก็ถอดหัวออกมาเปลี่ยนได้นะครับนี่ครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับถ้าเราเปลี่ยนเสร็จเราใส่ไว้มันจะล็อกได้นะครับแล้วก็ใส่ยางหุ้มหัวปริ้นนะครับเวลาใส่ให้หัวมันโผล่ออกมาด้านล่างด้วยนะครับสังเกตนะครับหัวมันต้องอยู่เลยยางออกมานะครับใส่เรียบร้อยเราก็ปิดฝานะครับโดยให้คล้องข้างบนก่อนนะครับก็ปิดลักษณะนี้นะครับการเปลี่ยนหัวแล้วก็ถอดหัวก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปเรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อที่อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับนี่จะเป็นด้านหลังเครื่องนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายคอนโทรลกล่อง IFS นะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสกรูนะครับเอาไว้ปรับความตึงนะครับของสายพานในแนวแกน XY นะครับก็คือตรงนี้นะครับสายพานจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับช่องนี้นะครับก็จะใช้สำหรับทิ้งเศษเส้นพลาสติกที่ติดค้างอยู่ในหัวพิมพ์นะครับก็จะถูกดันออกมาที่ช่องนี้นะครับซึ่งจะเกิดในขณะที่มีการเปลี่ยนเส้นสีใหม่หรือเริ่มต้นการปริ้นใหม่นะครับซึ่งเวลาใช้งานจริงๆเราจะต้องมีกล่องอะไรมาใส่เศษเส้นพลาสติกพวกนี้ด้วยนะครับไม่งั้นมันก็จะเลอะเทอะนะครับต่อไปก็เป็นพอร์ตเชื่อมต่อนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อสายดินนะครับซึ่งมันก็จะเชื่อมกับสายดินของปลั๊กไฟด้วยนะครับแล้วก็ตัวถังด้วยนะครับตัวนี้นะตัวนี้นะครับถ้าเรามีสายดินเราก็สามารถต่อจามออกไปได้นะครับกันไฟดูดนะครับแต่ถ้าสายดินใครอยู่ที่ปลั๊กแล้วก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับมันก็จะออกมาทางนี้นะครับตามปลั๊กเสียบตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์พาวเวอร์นะครับแล้วก็ปลั๊กเสียบสายพาวเวอร์นะครับสำหรับไฟเลี้ยงเครื่องนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นช่องต่อสายแลนนะครับ RJ45 นะครับต่อไปเราก็จะมาทำการเซตอัพตัวเครื่องนะครับโดยเราสามารถเซตอัพผ่านหน้าจอได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้ทำการเสียบปลั๊กและเปิดสวิตช์พาวเวอร์ที่หลังตัวเครื่องนะครับจากนั้นก็รอให้หน้าจอแสดงเมนูการเซตอัพนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะให้เราเลือกภาษาก่อนนะครับให้เราเลือกที่ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็คลิก next นะครับต่อไปก็จะถามว่าเราเอาวัสดุหรือสิ่งของจากการแพ็กกิ้งออกจากตัวเครื่องเรียบร้อยหรือยังนะครับแล้วก็ได้ removeน็อตสกรูที่ยึดตัวฐานเบสไว้ออกเรียบร้อยหรือยังนะครับถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วเราก็กด next นะครับหรือจะกด skip ข้ามไปก็ได้นะครับผมจะกด next นะครับต่อไปเขาก็ใช้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับถ้าเราต้องการเชื่อมต่อเราก็คลิกปุ่ม on นะครับแต่ถ้าเรายังไม่ต้องการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับเราก็กด skip ไปนะครับจากนั้นเครื่องก็จะทำการเซตอัพนะครับเราก็รอจนเครื่องเซตอัพเสร็จนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ6นาทีนะครับโดยตัวเครื่องก็จะทำการคาลิเบรตออโต้รีเวลนะครับเพื่อ
ให้ระดับของตัวฐานพิมพ์กับตัวหัวพิมพ์มีระยะห่างกันที่สม่ำเสมอนะครับเพื่อให้เวลาพิมพ์จะได้งานออกมาที่สวยงามและสมบูรณ์นะครับไม่เสียหายโดยตัวเครื่องจะใช้การคาลิเบรตรีวิวทั้งหมด30จุดนะครับระบบการทัชสกรีนของหน้าจอนะครับจะเป็นแบบ Resistance นะครับก็คือรับแรงกดนะครับไม่ได้รับค่าประจุจากนิ้วมือนะครับการคาลิเบรตก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับต่อไปเขาก็จะให้เราทำการโหลดเส้นเข้ากับตัว IFS นะครับคือกล่องนี้นะครับเพื่อส่งเข้าไปยังท่อนำเส้นนะครับให้เส้นมารออยู่ตรงนี้นะครับถ้าเรายังไม่ต้องการโหลดเส้นนะครับเราก็สามารถกดสกิปผ่านได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะโหลดเส้นเข้าไปเลยนะครับโดยใช้เส้นพลาสติกที่เขาแถมมาให้นะครับเส้นพลาสติกที่เขาแถมมาให้นะครับก็จะเป็นเส้น PLA นะครับแบบไฮสปีดสำหรับตัวอย่างงานพิมพ์นะครับเขาก็จะมีใส่ไว้ให้ในเครื่องแล้วนะครับโดยงานพิมพ์ที่เขาใส่มาให้นะครับก็จะถูกกำหนดให้พิมพ์ด้วยเส้น PLA นะครับเดี๋ยวเราไปใส่เส้นกันก่อนนะครับเวลาใส่เส้นนะครับก็ให้เราใส่เข้าไปที่ท่อขาวๆนี้นะครับมันจะมีอยู่ด้วยกัน4ช่องนะครับ1 2 3 4นะครับเวลาใส่เราจะใส่ให้ครบ4เส้นเลยก็ได้หรือใส่ไม่ต้องครบก็ได้นะครับโดยแต่ละสีเราสามารถเลือกใส่ช่องไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใส่เรียงตามที่แขวนไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วในตัวเครื่องจะให้เรากำหนดอีกทีว่าช่องที่1เราใส่เป็นสีอะไรนะครับช่องที่2ใส่เป็นสีอะไรนะครับเราต้องไปกำหนดที่ตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับเวลาใส่เส้นแต่ละเส้นนะครับที่ปลายเส้นนะครับให้เราตัดเฉียงๆนะครับก่อนใส่นะครับให้เราตัดเฉียงๆนะครับตัดเฉียงๆให้แหลมแบบนี้นะครับเราค่อยใส่เข้าไปนะครับจากนั้นก็ใส่เส้นเข้าไปในท่อได้เลยครับดันเข้าไปครับจนรู้สึกว่าเครื่องมันดูดเส้นเข้าไปแล้วนะครับเราถึงปล่อยครับตัวเส้นมันก็จะถูกดูดขึ้นมาที่สายนี้นะครับนี่ครับเป็นสีฟ้าๆนะครับเส้นมันถูกดูดแล้วนะครับขณะที่ตัวเครื่องทำการโหลดเส้นอัตโนมัตินะครับหน้าจอก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเมื่อมันโหลดเสร็จหน้าจอก็จะหายไปนะครับเวลาใส่เส้นเข้ามาแล้วนะครับเครื่องก็จะโหลดเส้นเข้ามารอไว้ที่หัวนี้ก่อนนะครับตัวเส้นจะยังไม่ถูกโหลดเข้าไปยังหัวพิมพ์นะครับเมื่อเราสั่งพิมพ์งานนะครับเส้นถึงจะถูกโหลดเข้าไปยังหัวพิมพ์นะครับโดยมันก็จะโหลดเส้นสีที่เรากำหนดไว้นะครับหลังจากเราโหลดเส้นเข้าที่กล่อง IFS เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปให้เราทำการเลือกที่ปุ่มดินสอนี้ครับคือปุ่มแก้ไขนะครับกดเลือกเข้าไปครับจากนั้นก็เลือกชนิดของเส้นนะครับว่าเส้นที่เราโหลดไปเป็นเส้นแบบไหนนะครับเส้นที่ผมโหลดไปเป็น PLA นะครับผมก็จะเลือก PLA นะครับต่อไปก็ทำการเลือกสีเส้นนะครับก็กดที่ปุ่มสีเส้นได้เลยนะครับผมก็จะเลือกสีฟ้านะครับสำหรับช่องที่1นะครับแล้วกดโอเคนะครับต่อไปผมจะเซตช่องที่2นะครับก็เลือกแก้ไขนะครับช่องที่2ผมก็เลือกเป็น PLA เหมือนกันนะครับก็สีของช่องที่2ก็คือสีชมพูนะครับคือสีนี้นะครับนี่นะครับเราก็กดโอเคไปนะครับแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับในการกำหนดสีเส้นให้กับตัวเครื่องนะครับว่าช่องไหนเป็นสีอะไรนะครับจากนั้นตัวเครื่องก็จะทำการเทสโมเดลนะครับก็คือเทสการพิมพ์ให้เราเดี๋ยวเราไปดูนะครับตอนนี้ก็รอเครื่องทำการปรับความร้อนของหัวพิมพ์และตัวเบสนะครับให้ได้ค่าตามที่ไฟล์งานพิมพ์กำหนดไว้นะครับซึ่งค่าไฟล์งานพิมพ์เราก็จะต้องไปกำหนดตรงงานพิมพ์ของเราที่โปรแกรม Slicer นะครับหรือจะมากำหนดเพิ่มเติมในหน้าจอนี้ก็ได้นะครับเครื่องก็จะเริ่มทำการพิมพ์ตัวอย่างแล้วนะครับที่ด้านหลังเครื่องนะครับก็จะมีการทิ้งเศษออกมาด้วยนะครับ
ตอนที่มันเริ่มต้นปริ้นงานนะครับมันก็จะทำการเคลียร์หัวให้สะอาดนะครับแล้วก็เศษที่ติดอยู่ในหัวมันก็จะทิ้งออกมาตรงรูด้านหลังนี้นะครับที่หน้าจอขณะพิมพ์นะครับด้านบนก็จะแสดงชื่อไฟล์ที่เราพิมพ์อยู่นะครับก็ขวามือนะครับบนสุดก็จะเป็นอุณหภูมิของหัวพิมพ์นะครับ210องศาอันที่สองก็จะแสดงอุณหภูมิของฐานเบสนะครับตัวที่รองรับชิ้นงานนะครับอยู่ที่50องศาโดยประมาณนะครับแล้วก็เวลาในการพิมพ์ที่เหลืออยู่นะครับ11นาทีนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การพิมพ์นะครับ47%แล้วนะครับเวลาเราจะดูข้อมูลของเครื่องนะครับเราก็มากดที่ตัว I นะครับข้อมูลเครื่องก็จะบอกนะครับชื่อปรินเตอร์นะครับ AD5X ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ขนาดหัว 0.4 มมนะครับซึ่งถ้าเราหัวเราเปลี่ยนเป็นขนาดอื่นเราก็มาเซตเปลี่ยนค่าได้นะครับเฟิร์มแวร์อัปเดตเวอร์ชัน 1.0.2 นะครับแล้วก็ IFS อัปเดตอยู่ที่ 3.0.1 นะครับเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องแล้วก็เฟิร์มแวร์ของกล่อง IFS นะครับส่วน Account อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราก็ไปเซตได้นะครับถ้าเรามีมากกว่า1เครื่องนะครับจากนั้นก็กลับมาที่โฮมนะครับเพื่อดูสถานะการพิมพ์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้เครื่องก็เปลี่ยนสีใหม่แล้วนะครับโดยมันจะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับเศษมันก็จะถูกตัดออกมาทิ้งไว้ข้างหลังนะครับนี่คือจุดที่มันตัดเส้นทิ้งนะครับสีเหลืองๆนี่ครับตอนที่เรากำหนดตำแหน่งค่าสีนะครับว่าช่องไหนสีอะไรให้เรามาดูตรงนี้เป็นหลักนะครับดูสีเส้นที่เราใส่เข้าไปในกล่องนะครับว่าช่องที่1เราใส่สีอะไรนะครับช่องที่2เราใส่สีอะไรนะครับแล้วก็ไปกำหนดที่ซอฟต์แวร์เหมือนที่ผมทำให้ดูนะครับเพื่อให้ตัวโปรแกรมดึงเส้นเอาไปใช้งานได้ถูกช่องแล้วก็ถูกสีนะครับอันนี้ก็ปริ้นเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอก็จะแสดงข้อความว่า Print Complete นะครับใช้เวลาไป22นาทีนะครับถ้าเราต้องการปริ้นต่อเราก็เลือก Continue นะครับถ้าไม่ปริ้นต่อเราก็เลือกโอเคนะครับจากนั้นเราก็แกะงานปริ้นเรามาดูนะครับเราสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับนี่นะครับเวลานั้นเราก็แกะออกมานะครับแล้วก็บิดนะครับเวลาแกะตัวนี้จะเป็นทาวเวลนะครับเอาไว้ล้างหัวสีนะครับให้มันหมดเวลาเปลี่ยนสีนะครับตัวนี้คืองานปริ้นนะครับตัวนี้จะเป็น PLA นะครับอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับถือว่าเรียบดีนะครับมันก็จะขรุขระตามฐานรองนะครับเพราะฐานมันก็จะขรุขระเล็กน้อยเพื่อให้งานปริ้นมันยึดเกาะกับฐานได้ดีนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทากาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลเยอร์ในแนวตั้งนะครับในแกน Z ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับยังไม่ถึงกับดีมากนะครับถ้าเราต้องการดึงเส้นออกจากตัวกล่องในแต่ละช่องนะครับเพื่อทำการเปลี่ยนสีใหม่หรือเปลี่ยนม้วนใหม่เข้าไปนะครับเราก็สามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะครับให้มาที่หน้าจอนะครับแล้วก็เลือกตรงรูปม้วนเส้นนี้นะครับ
นี่ครับเลือกตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับจากนั้นก็เลือกช่องที่เราต้องการเอาเส้นออกนะครับว่าเราจะเอาเส้นช่องไหนออกครับสมมุติผมเลือกเป็นช่องที่2นะครับนี่นะครับช่องที่2ก็จะถูกเลือกนะครับจากนั้นก็เลือกที่รูปดึงเส้นขึ้นนะครับรูปที่2นี้นะครับเป็นการเอาเส้นออกนะครับลูกศรชี้ขึ้นนะครับเรากดตัวนี้ครับจากนั้นก็จะสู่ขั้นตอนการเอาเส้นออกนะครับโดยมันก็จะต้องทำความร้อนให้กับตัวหัวขีดก่อนนะครับแล้วก็ทำการตัดนะครับแล้วค่อยทำการดันเส้นออกมานะครับเนื่องจากว่าตัวเส้นอาจจะเข้าไปอยู่ในหัวพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องทำหัวพิมพ์ให้ร้อนก่อนนะครับเพื่อดันเส้นออกมานะครับนี่นะครับเส้นมันก็จะถูกดันออกมาแล้วนะครับต่อไปผมจะเอาเส้นช่องที่3ออกนะครับผมก็กดนะครับเลือกช่องที่3นะครับแล้วก็กดเอาเส้นออกนะครับตรงหัวที่มีลูกศรขึ้นนะครับช่องที่3ก็คือเส้นสีเหลืองนะครับเดี๋ยวมันก็จะถูกดันออกมานะครับอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นขั้นตอนของมันนะครับในการเอาเส้นออกที่มันต้องวิ่งมาที่มุมนี้นะครับมันจะมีคัตเตอร์อยู่นะครับเอาไว้ตัดเส้นทิ้งนะครับจากนั้นก็ดันเส้นออกมานะครับที่หัวมันต้องวิ่งมาตรงมุมนี้นะครับตรงนี้มันจะมีใบคัตเตอร์อยู่นะครับเอาไว้ตัดเส้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะครับเพื่อจะได้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่ๆนะครับซึ่งการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็จะเป็นแบบ OTA นะครับเข้าไปที่ Setting นะครับแล้วก็เลือก Wi-Fi ด้านบนนี้นะครับจากนั้นก็เลือก Wi-Fi นะครับแล้วก็เลือก On นะครับ On Wi-Fi นะครับแล้วก็รอครับผมก็เลือก 3GB 5G นะครับ Wi-Fi ของผมแล้วก็ใส่รหัสนะครับจากนั้นคลิกโอเคนะครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นนะครับตรงนี้รอสักพักนะครับหน้าจอก็จะขึ้นมาให้เราอัปเดตนะครับอัปเดต Recording เราก็เลือก Yes ไปเลยนะครับมันก็กำลังเช็คอัปเดตเครื่องก็จะอัปเดตสมบูรณ์นะครับจากนั้นให้เรารีสตาร์ทเครื่องนะครับรีสตาร์ทเครื่องก็คือปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะครับหลังจากปิดเครื่องแล้วนะครับให้รอสัก5 วินะครับแล้วค่อยเปิดใหม่นะครับหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปนะครับตอนบูตต้องระวังด้วยนะครับไม่ turn off power นะครับเครื่องควรจะต่อ UPS ไว้ด้วยนะครับตอนอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวเครื่องนี้ก็จะกินไฟอยู่ที่650วัตต์นะครับ UPS ที่ผมใช้ก็คือ900วัตต์นะครับผมเคยใช้500วัตต์นะครับมันไม่พอนะครับเครื่องมันจะทำงานได้แค่แสดงผลพอแมคานิกทำการเคลื่อนที่ปุ๊บเครื่องก็จะดับไปเลยนะครับมันจะใช้ไม่ได้นะครับเครื่องทำการติดตั้งเฟิร์มแวร์เสร็จแล้วนะครับเข้าหน้าเมนูปกติแล้วนะครับจากนั้นให้เราคลิกที่ตัว i นะครับเพื่อดูเวอร์ชันของเฟิร์มแวร์นะครับเวอร์ชันเฟิร์มแวร์ตอนนี้ก็จะอยู่ที่เวอร์ชัน 1.0.7 นะครับผมอัปเดตหน้าวันที่3พฤษภาคม2568นะครับต่อไปเราลองเช็คอัปเดตตัว IFS ดูนะครับ
เวอร์ชันเก่ามัน 3.05 นะครับตัว IFS ก็คือตัวกล่องที่โหลดเส้นนะครับ Success โอเคนะครับคลิกโอเคไปครับตัว IFS นะครับมันอัปเดตมานะครับเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับคือ 3.0.5 นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ